สวัสดีครับผมเป็นซินโดมครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำคอร์ดเพลงนะครับเพลงโปเกมอนมีท่านโจ๊กของวง One Night Stand นะครับเนื่องจากมีคนขอคอร์ดเยอะมากเลยนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยนะครับคอร์ดเพลงเนี้ยมันมีอยู่ประมาณ2ชุดใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำกันเพลงนี้ตั้งสายลดสายลงทุกสายครึ่งเสียงนะครับตั้งสาย E flat แล้วก็สายบนตั้งไปอีก1เสียงนะครับจะกลายเป็นโน้ต C sharp นะครับเพราะว่าท่อนอินโทรกับท่อนเอาโทรเนี่ยมีการเล่นแบบเมทัลนะครับก็คือสายเป่าสายเปิดนะครับฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องดรอปสายครับเพื่อเล่นท่อนอินโทรและเอาโทรนะครับคราวนี้ชุดคอร์ดเนี่ยจะมี2คอร์ดนะครับก็เดี๋ยวผมจะใครตามไม่ทันนะครับลองดูข้างล่างนะครับข้างล่างเดี๋ยวผมจะลงคอร์ดไว้ให้ซึ่งคอร์ดผมก็เอามาจากในคลิปจริงของวงพี่เขานะครับก็นะครับขออนุญาตหยิบยืมมาเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าขี้เกียจพิมพ์ใหม่นะครับอ่ะโอเคนะครับคอร์ดมันก็มี2ชุดหลักๆเลยนะครับท่อนร้องอะเจอๆๆ go when เจออะไรอย่างเงี้ยกับท่อนฮุกนะครับโปเกมอนปิดมานาวคากูคอร์ดเนี่ยจะมี A minor นะครับ A minor นะครับคือเนื่องจากเพลงนี้เนี่ยมันมีการลดสายลงครึ่งเสียงนะครับมาผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางนะครับก็เพลงเนี้ยมันจะเล่นเป็นจังหวะยกเยอะแบบพวกแนวสกาหรือแนวโจโจนะครับที่เขาจะดีดเน้นเป็นจังหวะยกฉะนั้นเนี่ยสาย6ระดับสายเนี่ยวิธีการเล่นของผมโดยส่วนตัวผมก็จะจับเหมือนคอร์ดปกติเลยแต่คอร์ดปกติเลยแต่เราอย่าดีดโดนสาย6ครับก็คือเน้นแต่สายล่างต่อคอร์ดแรกเป็น A minor ต่อมาเป็น F แล้วต่อมาเป็น C แล้วก็ G C คอร์ดวนฮะเทคนิคของผมเนี่ยผมจะเอามือขวามาช่วยด้วยให้เสียงมันขาดนะครับให้เสียงมันแอดนะครับถ้าเราไม่แล้วแต่บางคนก็จะแค่กดปล่อยมือซ้ายอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ผมจะเอามือขวามาด้วยเพื่อเสียงมันจะเซฟๆหน่อยจริงๆบางคนเขาดีดลงนะครับดีดลงอย่างเดียวก็แล้วแต่นะครับผมถนัดเป็นจังหวะยกผมถนัดเป็นดีดขึ้นนะครับผมก็จะเล่นประมาณนี้แล้วก็พออันนี้คือท่อนร้องนะครับท่อนร้องปกติแล้วคราวนี้ท่อนฮุกก็จะเป็นเสียงแตกตอนช่วงแรกๆจะเป็นเสียงแตกเบาๆนะครับจะเป็นเสียงแอดเยอะหน่อยก็คอร์ดเหมือนเดิมครับจะเป็นเพราะว่าคอร์ดก็คือคอร์ด A minor แล้วก็ F แล้วก็ C G อันนี้คือคอร์ดเหมือนท่อนร้องเลยนะครับอันนี้คือชุดแรกเล่นแค่นี้เองนะครับจำไว้ว่าท่อนร้องกับท่อนฮุกเนี่ยคอร์ดเดียวกัน A A minor F นะครับ C G 4คอร์ดนะครับคราวนี้อีกแล้วส่วนอินโทรกับเอาโทรเนี่ยจะเล่นเป็นสายเปล่าอินโทรกับเอาโทรนะครับจะเล่นเป็นสายเปล่าก็คือไอ้พวกอย่างเนี้ยเพราะว่าเพิ่มความเป็นเมทัลนะครับก็จำเป็นต้องเล่นสายเปล่านะครับก็เป็นคอร์ด D minor นะครับอินโทรกับเอาโทรแล้วก็อีกชุดแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น A minor หมดเลยนะครับยกเว้นท่อนโดเรมอนนะครับจำง่ายๆว่าเพลงนี้อยู่ใน A minor คอร์ดหลักๆเป็น A minor นะครับแล้วก็มีชุดคอร์ด2ชุดก็คือชุดไอท่อนร้องกับท่อนฮุกเนี่ยแหละแล้วก็อีกชุดหนึ่งคือชุดโดเรมอนนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูชุดโดเรมอนกันนะครับชุดโดเรมอนมันก็จะเป็นมันก็ประมาณนี้โดละเออ่ะคราวนี้คอร์ดก็จะมี C นะครับ C D นะครับเป็นคอร์ด D minor นะครับ C D minor แล้วก็คอร์ดต่อมาเป็น G แล้วก็ C นะครับดูช้าๆใหม่นะครับคือผมพยายามเล่นเป็นคอร์ดทาบนะครับเพราะว่าเพลงนี้จริงๆมันเป็นชาวล็อกนะฮะจะเล่นเพราะว่าคอร์ดซะเยอะโดนะครับก็เป็นโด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 โ
โฟปาดูเรก็จะเป็น F นะครับจีโดดิปาดิว่าเฮ้ปาดิเป็นต่อตอนนี้ก็เล่นคอร์ดจีย ยาวๆไปเลยแล้วก็มาอังอังอังนะครับก็เป็น F กับ G นะครับก็ F แล้วก็ G ยาวๆนะฮะอังอังอังโปรดเต้กับบาบิกูดีโดละเอโดละเอประมาณนี้นะครับงงไม่งงนะครับก็มี C D minor G C แล้วก็เป็น F G นะครับแล้วก็มา F แล้วก็ G ยาวๆเลยประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะได้ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับนะครับลองไปเล่นๆกันดูครับเพลงนี้สนุกมากครับยังไงอยากให้ทุกคนได้สนุกกับการเล่นเพลงนี้แล้วกันครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้